ชุดไทยศิวาลัยนิยมใช้สำหรับงานพระราชพิธีรัฐพิธีขนาดใหญ่หรือโอกาสพิเศษที่กำหนดให้แต่งกายเต็มยศหรือเหมาะกับงานตอนกลางคืนที่มีอากาศค่อนข้างเย็นอาทิเช่นงานเลี้ยงงานฉลองสมรสลักษณะชุดไทยศิวาลัยเป็นชุดไทยของสตรีบรรดาศักดิ์ในสมัยก่อน โดยใช้ผ้านุ่งที่เป็นผ้ายกทองนุ่งแบบจีบหน้านางคู่กับเสื้อคอกลมเข้ารูปมีขอบคอตั้งแขนกระบอกยาว ผ่าด้านหลังแยกชิ้นเสื้อกับผ้านุ่งหรือเสื้อเย็บติดกับสิ้นผมใบทับด้านนอกทิ้งชายสบายด้านหลัง สวมใส่คาดเข็มขัดคู่กับเครื่องประดับตามความเหมาะสม ลักษณะการสวมใส่กรณีแยกชิ้นสวมเสื้อแล้วนุ่งผ้าจีบหน้านางทับชายเสื้อ แล้วคาดเข็มขัดทับขอบเอวไว้ ถ้ากรณีเป็นชุดติดกันสวมใส่แล้วคาดเข็มขัดทับรอยต่อช่วงเอวไว้ ส่วนประกอบชุดนี้ประกอบไปด้วยเสื้อสบายหรือผ้าสะพักผ้านุ่งหรือผ้าสิ้นเครื่องประดับสร้อยอุบะสร้อยข้อมือกำไลแหวนเป็นต้นชนิดของผ้าที่ใช้ผ้าไหมและผ้านุ่งยกทองมีหน้านางและกรวยเชิงหรือผ้าทอมีสังเวียน ข้อสังเกตมีลักษณะคล้ายกับชุดไทยบรมพิมานต่างกันที่ห่มสบายทับอีกชั้นหนึ่ง